สวัสดีครับจากเอพิโซดที่แล้วที่ผมนั่งรถไฟมาจากนิวยอร์กวันนี้ผมได้มาถึงชิคาโกรัฐอิลลินอยส์แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองชิคาโกกันอย่างเช่น Millennium Park Grand Park River Walk The Magnificent Mile แล้วก็ Starbucks Reserve Roastery Chicago ครับผมก็เพิ่งเดินมาจากโรงแรมมาที่ Millennium Park แล้วครับเพื่อที่จะมาดู Crown Gate หรือ The Bean ซึ่งเป็นไฮไลท์ของ Millennium Park แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของชิคาโกครับ แต่ก็น่าเสียดายครับที่ตอนนี้เดอะบินนั้นปิดปรับปรุงอยู่ครับก็เลยถ่ายรูปได้จากระยะไกลเท่านั้นครับเดี๋ยวเดินไปดูอีกมุมของเดอะบินกันครับไม่ว่าจะเอื้อมมือถ่ายยังไงก็ยังคงติดรั้วอยู่ครับก็เลยเดี๋ยวจะใช้ Samsung Galaxy AI ดีกว่าครับเอารั้วออกเรียบร้อยแล้วครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมครับเรียกว่า The Great Lawn ครับนี่ก็คือ Area Map ของ The Millennium Park ครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเดินต่อไปเพื่อข้าม BP Bridge ครับเป็นสะพานคนเดินข้ามไป Maggie Dairy Park ครับถ้าได้ยินเสียงฟืดฟาดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามีน้ำมูกไหลนิดหน่อยก็ไม่ค่อยคุ้นกับอากาศหนาวครับนี่ก็เป็นวิวของดาวน์ทาวน์ชิคาโกจากมิลเลนเนียมพาร์คครับกำลังเดินต่อไปที่แกรนด์พาร์คครับซึ่งก็อยู่ติดกันครับบริเวณนี้ก็คือบัตเลอร์ฟิลด์ครับเป็นส่วนหนึ่งของแกรนด์พาร์คครับแกรนด์พาร์คก็เป็นส่วนที่ใหญ่มากเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเดินเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาทำงานอยู่ บริเวณนี้จริงๆแล้วจะเป็นโรสการ์เด้นครับแต่ฤดูนี้น่าจะไม่มีครับข้างหน้านี้ก็คือน้ำพุ Clarence F Buckingham Memorial Fountain ครับแต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ครับเดี๋ยวเดินลงไปที่ Queen's Landing กันครับ
ผืนน้ำที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ไม่ใช่ทะเลนะครับแต่เป็นเลคมิชิแกนซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาครับอากาศหนาวกว่าที่คิดไว้มากเลยครับเสื้อหนาวที่เตรียมมาก็รู้สึกจะไม่พอนะครับเดินเลาะริมเลคมิชิแกนไปที่มิวเซียมแคมปัสครับแต่วันนี้จะไม่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับในแกรนด์พาร์คนี่ก็จะมีคนมาเดินวิ่งออกกำลังกายกันครับแต่ก็ยังงงอยู่ครับว่าบางคนนี่ไม่ใส่เสื้อด้วยนะครับแล้วก็ใส่ขาสั้นก็ไม่แน่ใจว่าเขาวิ่งไปได้ยังไงนะครับบริเวณมิวเซียมแคมปัสก็สามารถที่จะเห็นวิวของดาวน์ทาวน์ชิคาโกแล้วก็เลคมิชิแกนไปพร้อมกันครับตึกที่เห็นนี้ก็คือ Field Museum ครับหรือชื่อเต็มคือ The Field Museum of Natural History ครับอันนี้ก็เป็นทางลอดที่จะกลับไปที่แกรนด์พาร์คครับเป็นส่วนที่ใหญ่มากครับสามารถเดินได้เป็นชั่วโมงเลยแต่อากาศหนาวแบบนี้ผมก็ไม่ไหวครับตอนนี้ก็กำลังเดินกลับโรงแรมนะครับพอเดินไปถึงโรงแรมก็ถึงเวลาที่สามารถเช็คอินได้พอดีชอบการปลูกต้นไม้เป็นแนวแบบนี้ครับดูเป็นระเบียบดีซึ่งถ้าเกิดในฤดูที่ยังมีใบเป็นเต็มต้นอยู่ก็น่าจะดูสวยกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เดินอยู่ที่ East Balboa Drive ครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเดินข้ามทางรถไฟด้วยครับที่สะพานข้ามรางรถไฟนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปรถไฟที่วิ่งเข้าออกชิคาโกได้ครับโดยมีฉากหลังเป็นตึกในดาวน์ทาวน์ชิคาโกครับระหว่างยืนอยู่ก็มีรถไฟผ่านมาพอดีครับในตัวเมืองชิคาโกก็จะมีระบบรถไฟเมโทรเรียกว่าชิคาโกแอลครับซึ่งดูจากสนิมแล้วก็ความผุของเหล็กก็ดูน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับการเดินทางในตัวเมืองชิคาโกก็ค่อนข้างสะดวกครับสามารถเดินทางด้วยชิคาโกแอลซึ่งมีหลายสายครับแล้วก็หลักๆก็คือจะเป็นตัวลูปไลน์ครับ
อันนี้ก็อยู่ระหว่างทางเดินกลับไปที่โรงแรมครับที่เห็นเป็นตึกสีแดงแล้วก็มีหลังคาเขียวๆนั่นก็คือ Chicago Public Library ครับหอสมุดเขาดูอลังการมากเลยครับแล้วก็สถาปัตยกรรมก็ดูโดดเด่นดีครับตรงนี้เป็นสถานี Chicago L ข้างๆ Public Library ครับเนื่องจากรถไฟจะวิ่งอยู่บนโครงเหล็กเวลารถไฟมาทีก็จะเสียงดังลั่นแบบนี้นะครับเดินมาใกล้จะถึงโรงแรมแล้วครับตึกสูงๆดำๆนี่ก็คือ Federal Building หรือสำนักงานของรัฐบาลกลางครับส่วนอาคารด้านหน้าเป็นที่ทำการไปรษณีย์ United States Postal Service ครับบริเวณด้านหน้าของ Federal Building ก็จะมีงานศิลปะสีแดงๆชื่อ Calder's Flamingo ครับพอกลับมาโรงแรมแล้วช่วงเย็นๆผมก็จะนอนพักสักแป๊บครับเพราะว่าคืนนี้จะต้องทำงาน Work from Anywhere ครับเนื่องจากเวลาผมก็มีจำกัดครับวันไหนที่สามารถทำงานได้ผมก็จะทำงานครับต้องทำตั้งแต่20:30จนถึง5:30เลยครับระหว่างทำงานก็กดกาแฟเนสเปรสโซ่เติมพลังหน่อยครับหลังเสร็จจากงานผมก็จะนอนแล้วก็ตื่นเกือบเที่ยงเลยครับซึ่งสำหรับข้าวเที่ยงวันนี้ผมจะออกไปซื้อ Deep Dish Pizza ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของชิคาโกครับผมก็มาซื้อที่ร้าน Giordano's ครับซื้อแบบ Take Away ครับไปกินที่โรงแรมผมสั่งแบบถาดเล็ก Individual ครับสำหรับกินคนเดียวก็ราคาอยู่ที่ $10.95 US plus tax ครับมาถึงชิคาโกก็ต้องกิน Deep Dish Pizza ครับซื้อมาแล้วครับจากร้านนี้ Giorgio ใช่ไหมไม่ใช่ Giordano ครับ Giordano Famous Stuffed Deep Dish Pizza นะครับกล่องหนามากนะครับก็ให้จานพลาสติกจานกระดาษมาแล้วก็มียูเทนซิลนะครับแล้วก็มีพาร์เมซานชีสนะฮะเปิดดูเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ไงแต่ว่าหนามากนะครับนี่หนาขนาด1 ข้อนิ้วนิดๆนะฮะเดี๋ยวลองมากินกันเลยครับว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมอร่อยดีครับชีสแน่นมากครับผ่าให้ดูข้างในก็หนาประมาณนึงนะครับแต่หนากว่าหนานุ่มบ้านเราจริงๆที่เมืองไทยน่าจะมีบ้างนะครับพอทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินเที่ยวกันครับวันนี้จะไปที่ River Walk ครับมาขึ้น Chicago L ที่สถานี Quincy เพื่อที่จะไปลงที่สถานี State and Lake ครับ
มาดูกันครับว่าสถานีชิคาโก L เป็นอย่างไรบ้างครับตัวสถานีค่อนข้างเก่าครับพื้นยังเป็นไม้อยู่เลยครับผมซื้อตั๋ว Ventra Ticket แบบ1วันครับใช้ได้24ชั่วโมงก็คือใช้ได้จนถึงเวลาที่ซื้อของวันพรุ่งนี้ครับด้านบนสถานีก็จะดูคลาสสิกหน่อยครับเป็นไม้ทั้งหมดเลยครับนี่ครับรถไฟชิคาโก L สังเกตว่าตู้มันจะสั้นๆครับแต่ละตู้มีแค่2ประตูครับการขึ้นรถไฟก็จะต้องดูด้วยนะครับว่ารถไฟที่มาเนี่ยมันเป็นขบวนที่เราจะขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าในรางเดียวกันมันจะมีวิ่งอยู่ด้วยกันหลายสายครับสำหรับชื่อสถานีของชิคาโก L ที่มันมีแอนนะครับอย่างเช่น State and Lake Clark and Lake Washington and Wells นะครับก็คือมันเป็นชื่อของถนน2เส้นที่ตัดกันครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในขบวนรถครับก็จะเก่าๆหน่อยครับพอลงมาจากสถานี State and Lake ก็จะพบกับ Chicago Theater ครับซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกจุกเลยถ่ายรูปยากหน่อยครับเดี๋ยวจะเดินข้ามถนนไปที่ริมแม่น้ำ Chicago River ครับจะเห็นว่าตอนนี้หมอกปกคลุมยอดตึกทั้งหมดเลยครับนี่ครับชิคาโกริเวอร์ที่เห็นแม่น้ำสีเขียวๆนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีปกติของชิคาโกริเวอร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อ10กว่าวันที่ผ่านมาเป็นวันเซนต์แพทริกเดย์ซึ่งเขาจะมีธรรมเนียมที่เขาจะย้อมแม่น้ำเป็นสีเขียวครับแต่มันจะสีเขียวสดกว่านี้ครับบริเวณนี้มันจะมีหลายสะพานครับที่ข้ามแม่น้ำชิคาโกริเวอร์จะเห็นผมเดินข้ามไปข้ามมาก็อย่าเพิ่งงงนะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องครับแล้วอากาศก็หนาวด้วยรองเท้านี่แฉะไปหมดนะครับกล้องที่ผมใช้อยู่ก็คือ DJI Action 4 ครับก็มันกันน้ำอยู่ครับแต่ว่าพอเวลาน้ำฝนมันมาโดนที่เลนส์กล้องมันก็จะเบลอๆนิดนึงครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานครับใกล้ๆกับทรัมป์ทาวเวอร์ครับสำหรับรูปปั้นที่เห็นอยู่นี้มีชื่อว่า The Gentleman ครับ
เห็นว่าฝนก็ตกหนักขึ้นแล้วก็ลมแรงแทบจะพัดล่มพังเลยครับอยากจะเดินลงไปที่ River Walk ครับวิวก็อาจจะไม่ต่างจากด้านบนสักเท่าไหร่ครับแต่ก็จะใกล้แม่น้ำมากขึ้นครับนี่ก็ทรัมป์ทาวเวอร์ครับแต่มองไม่เห็นยอดตึกเลยครับข้ามแม่น้ำกันอีกรอบครับเดี๋ยวจะไปเดินกันต่อที่ The Magnificent Mile ครับจากสะพานเมื่อกี้เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเป็น The Magnificent Mile ครับซึ่งเป็นถนนที่เป็นศูนย์รวมของร้านค้าแฟชั่นต่างๆครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้พามาซื้อแฟชั่นแบรนด์เนมนะครับแต่จะพาไป Starbucks Reserve Roastery Chicago ครับซึ่งเป็นร้าน Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้ครับจากริมแม่น้ำเมื่อกี้ก็ต้องเดินอีกไกลพอสมควรครับประมาณ6 บล็อกได้ครับกว่าจะไปถึงที่ร้าน Starbucksมาถึงแล้วครับ Starbucks Reserve Roastery Chicago ครับเคยดูจากใน YouTube นะครับว่ากว่าจะเข้าไปในร้านได้ต้องรอคิวยาวพอสมควรแต่วันนี้น่าจะเพราะฝนตกครับเลยไม่มีคิวเลยครับพอเข้ามาแล้วบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับ Starbucks Reserve Roastery ที่นิวยอร์กครับแต่ที่นี่จะมีหลายชั้นกว่าครับ เตาผิงนี่เหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้เลยครับขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น2เลยครับไม่ค่อยได้เห็นบันไดเลื่อนแบบวนแบบนี้ครับเคยเห็นที่ห้างเวสต์ฟิลด์ที่ซานฟรานซิสโกทีหนึ่งครับ
ที่ Starbucks สาขานี้จะมี 5 ชั้นด้วยกันครับชั้น 1 เป็น Coffee Bar ชั้น 2 เป็น Italian Bakery and Cafe ครับชั้น 3 เป็น Experimental Coffee Bar ชั้น 4 เป็น Cocktail Bar แล้วก็ชั้น 5 เป็น Roof Terrace ครับก็พาเดินชมชั้นต่างๆในร้าน Starbucks นี่ครับไอ้แท่งตรงกลางนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับที่บริเวณชั้น 1ก็จะมีพวก merchandise ต่างๆให้เลือกซื้อเป็นของฝากด้วยครับพอกลับมาถึงห้องเพิ่งจะฟ้าใสเดี๋ยวออกไปอีกรอบครับตอนที่ออกไปรอบแรกจะเห็นว่าฝนตกหนักแล้วก็หมอกคลุมไปหมดเลยครับก็เลยอยากจะออกไปเก็บภาพอีกรอบหนึ่งครับเจอกันอีกครั้งครับกับ Chicago Theater ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับตอนนี้หมอกไปหมดแล้วครับก็สามารถเห็นตึก Trump Tower อย่างเต็มๆได้เลยครับเรือสีเหลืองๆที่เห็นนี้เหมือนจะเป็น water taxi นะครับ
อันนี้กำลังจะเดินกลับแล้วครับแต่ก็จะไปเดินผ่านทางทรัมป์ทาวเวอร์ครับตึกกลมๆที่ดูเหมือนฝักข้าวโพดนี้ก็คือ Marina Tower Condominium ครับเดี๋ยวจะเดินลงไปที่ River Walk อีกครั้งครับบริเวณตรงนี้ก็จะมีอนุสรณ์ทหารผ่านศึกสงครามเวียดนามครับที่ River Walk พอฝนหยุดก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันครับนั่งพักชมวิวริมแม่น้ำสักครู่หนึ่งครับพอฝนหยุดแล้วก็ได้โอกาสที่จะมาถ่ายชิคาโกเธียเตอร์ครับเดี๋ยวก่อนกลับโรงแรมผมก็จะไปแวะซื้อวิตามินที่ร้าน CVS สักแป๊บหนึ่งครับพอซื้อวิตามินเสร็จแล้วก็กำลังจะขึ้นรถไฟกลับโรงแรมแล้วครับที่ชิคาโกก็ไม่ได้มีแค่รถไฟบนดินอย่างเดียวนะครับมีรถไฟใต้ดินเหมือนกันครับโรงแรมเซ็นทรัลลูปโฮเทลที่ผมพักที่ชิคาโกก็อยู่ที่ตึกสีขาวๆข้างหน้านี้ครับลมแรงมากเลยครับตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วครับ
ลิฟต์อาจจะดูเก่าไปหน่อยแต่ก็ยังใช้งานได้ดีครับเข้าห้องไม่ได้ครับวันนี้โรงแรมมีเปลี่ยนระบบคีย์การ์ดต้องเอาไปเปลี่ยนบัตรใหม่ครับสำหรับห้องพักของผมก็คืนละประมาณ 4,000 กว่าบาทครับก็สำหรับนอนคนเดียวหรือ2คนสบายๆเลยครับมีโต๊ะทำงานมีโซฟามีเครื่องทำกาแฟแคปซูลเนสเปรสโซ่แล้วก็ห้องน้ำก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ CO Piccolo ครับเมื่อคืนก็ทำงานเหมือนเดิมครับแต่พอตอนเช้ามองออกไปนอกหน้าต่างก็พบกับหิมะที่กำลังตกปรอยๆอยู่ครับพอสัก8 โมงเช้าก็ดูเหมือนจะตกหนักขึ้นนะครับวันนี้จริงๆกะว่าจะพักผ่อนที่โรงแรมตอนเช้าพอเที่ยงค่อยเช็คเอาท์แล้วก็เดินไปที่สถานี Union Station เลยครับแต่พอดีไปเจอว่าวิตามินที่ซื้อมาเมื่อวานมีขวดหนึ่งที่ใกล้หมดอายุเดือนหน้าครับซึ่งจริงๆคุณจะต้องเอาออกจากเชลฟ์ไปแล้ววันนี้เลยจะเอาไปเปลี่ยนครับแต่พอเช็คสต็อกสาขาที่ซื้อมาก็ไม่มีสินค้าแล้วครับเลยต้องหาสาขาอื่นที่ยังมีสินค้าตัวนี้ครับจะเห็นว่าเสื้อกับฮู้ดคนละสีกันก็เพราะว่าไม่ได้แพลนว่าอากาศมันจะหนาวขนาดนี้ครับก็เลยต้องใส่2 ตัวทับกันครับก็ต้องเดินฝ่าหิมะออกไปเปลี่ยนสินค้าครับโชคดีที่ตั๋วรถไฟที่ซื้อเมื่อวานยังใช้ได้ถึงเที่ยงวันนี้ครับรอรถไฟกลับโรงแรมอยู่ครับบนสถานีก็จะมีคอกที่มีหลอดไฟให้ความร้อนอยู่ครับแต่พอมายืนเท่านั้นแหละก็ดับเลยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของชิคาโกแอลตอนเช้าครับวันทำงานวันนี้วันพุธครับคนก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับยืนอยู่แป๊บหนึ่งไฟก็ติดกลับมาเหมือนเดิมครับก็อุ่นขึ้นหน่อยครับจบการมาเที่ยวชิคาโกแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะไปที่ Union Station เพื่อขึ้นรถไฟขบวน Southwest Chief ไปลอสแองเจลิสครับสำหรับการนั่งรถไฟที่ใช้เวลา3 วัน 2 คืนจะเป็นยังไงก็ต้องกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเอพิโซดตอนต่อไปครับ